บ่ายวันหนึ่งที่เงียบสงบในรัฐเท็กซัสเสียงกึกก้องคล้ายระเบิดฉีกกระชากความเงียบตามมาด้วยเศษหินอวกาศที่พุ่งทะลุหลังคาบ้านลงมายังในบ้านของผู้คนหรือคนที่กำลังขับรถไปทำงานในตอนกลางวันแสกๆแต่ท้องฟ้ากลับสว่างวาบยิ่งกว่าแสงอาทิตย์ด้วยลูกไฟขนาดยักษ์นี่ไม่ใช่ฉากในภาพยนตร์ไซไฟแต่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงอย่างต่อเนื่องในช่วงต้นปี 2026 เมื่อท้องฟ้าเหนืออเมริกาเหนือยุโรปหรือแม้แต่อีกซีกโลกอย่างประเทศไทยก็ต่างถูกพาดผ่านด้วยปรากฏการณ์ลูกไฟที่สว่างจ้าและรุนแรงผิดปกติเหตุการณ์นี้จะเป็นปรากฏการณ์ชั่วคราวหรือคือความผิดปกติที่เป็นสัญญาณเตือนจากห้วงอวกาศหรือไม่ติดตามได้ในตอนนี้ครับโอเมก้า 3 มีบทบาทสำคัญต่อสมองแต่ร่างกายสร้างเองไม่ได้ต้องได้รับจากอาหารเท่านั้นจากข้อมูลของ National Institute of Health ประเทศสหรัฐอเมริกาแนะนำว่าเราควรจะได้รับโอเมก้า 3 ประมาณ 1.1 ถึง 1.6 กรัมต่อวันสำหรับผู้ที่ใส่ใจการดูแลสมอง Clarity Omega 3 Norway Daily ที่ผลิตและคิดค้นสูตรที่ประเทศนอร์เวย์ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการเติมโอเมก้า 3 ที่จำเป็นให้กับร่างกายในแต่ละวันครับศึกษารายละเอียดและสั่งซื้อได้ที่ clarity.asia/abdul-strength หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับในไตรมาสแรกของปี 2026 ปรากฏการณ์ลูกไฟหรือที่นักดาราศาสตร์เรียกว่าไฟบอลได้ปรากฏตัวบ่อยครั้งและรุนแรงจนสร้างความตื่นตะลึงไปทั่วโลกเหตุการณ์ที่โดดเด่นและสร้างผลกระทบอย่างชัดเจนเกิดขึ้นในวันที่ 21 มีนาคมเมื่ออุกกาบาตน้ำหนัก 1 ตันพุ่งด้วยความเร็ว 35,000 ไมล์ต่อชั่วโมงเหนือท้องฟ้ารัฐเท็กซัสสหรัฐอเมริกาเกิดการระเบิดกลางอากาศและมีเศษชิ้นส่วนขนาดเท่าลูกโบว์ลิ่งพุ่งทะลุหลังคาบ้านหลังหนึ่งในพื้นที่ฮิวสตันย้อนกลับไปก่อนหน้านั้นเพียงไม่กี่วันในวันที่ 17 มีนาคมดาวตกขนาดใหญ่ที่มีน้ำหนักถึง 7 ตันได้พุ่งทะยานเข้ามาในเวลากลางวันแสกๆเหนือรัฐโอไฮโอและเพนซิลเวเนียสร้างแรงระเบิดเทียบเท่ากับ TNT 250 ตันจนทำให้เกิดโซนิกบูมหรือคลื่นกระแทกเสียงที่ดังกึกก้องไปทั่วบริเวณความตื่นตระหนกไม่ได้เกิดแค่ในอเมริกาเท่านั้นในทวีปยุโรปเมื่อวันที่ 8 มีนาคมโบไลหรือดาวตกชิ้นระเบิดที่มีความสว่างจ้าได้พาดผ่านท้องฟ้าฝรั่งเศสเยอรมนีสวิตเซอร์แลนด์เบลเยียมและเนเธอร์แลนด์โดยมีผู้ร่วมเป็นพยานในเหตุการณ์นี้มากถึง 3,229 คนปรากฏการณ์เช่นนี้ยังเชื่อมโยงมาถึงอีกซีกโลกอย่างประเทศไทยซึ่งเคยมีรายงานการพบเห็นดาวตกชนิดระเบิดที่สว่างมากกว่าดวงจันทร์เต็มดวงสว่างวาบเหนือท้องฟ้าภาคกลางและภาคตะวันออกในช่วงกลางดึกซึ่งคาดว่าอาจจะมากับฝนดาวตกโอไรออนิสการพุ่งชนของเศษซากจากอวกาศที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องทั่วโลกนี้ดูเป็นปรากฏการณ์ที่น่าแปลกและดูเหมือนกับไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนคำถามแรกที่นักวิทยาศาสตร์ต้องตอบให้ได้คือปริมาณลูกไฟเพิ่มขึ้นจริงๆหรือเป็นเพราะมนุษย์ในยุคปัจจุบันนั้นมีเครื่องมือในการจับภาพและรายงานได้ดีขึ้นปฏิเสธไม่ได้ครับว่าเทคโนโลยีมีส่วนสำคัญอย่างยิ่งทุกวันนี้โลกของเรานั้นเต็มไปด้วยอุปกรณ์บันทึกภาพไม่ว่าจะเป็นกล้องหน้ารถกล้องวงจรปิดริงดอร์เบลที่ทำให้การบันทึกภาพปรากฏการณ์จักรวาลที่เกิดขึ้นเพียงเสี้ยววินาทีกลายเป็นเรื่องง่ายเครือข่าย Global Meteor Network ซึ่งใช้กล้องบันทึกภาพท้องฟ้าตลอด 24 ชั่วโมงมีข้อมูลมหาศาลจนมนุษย์ไม่สามารถตรวจสอบได้ทันต้องอาศัยระบบอัตโนมัติในการช่วยค้นหาการก้าวเข้ามาของปัญญาประดิษฐ์หรือ AI ได้กลายเป็นตัวแปรสำคัญที่ทำให้เกิดพฤติกรรมใหม่ในสังคมเมื่อผู้คนเห็นแสงสว่างวาบบนท้องฟ้าพวกเขาจะหันไปถามสมาร์ทโฟนว่าฉันเพิ่งเห็นลูกไฟควรแจ้งที่ไหนซึ่ง AI เหล่านี้จะนำทางพยานผู้พบเห็นให้เข้าไปส่งรายงานที่สมาคมอุกกาบาตแห่งอเมริกา American Meteor Society AMS ในทันทีปัจจัยนี้สามารถอธิบายได้ว่าทำไมตัวเลขผู้รายงานเหตุการณ์จึงพุ่งสูงขึ้นอย่างก้าวกระโดดแต่ถึงอย่างไรมันกลับไม่ใช่คำตอบทั้งหมดของปริศนานี้สมาคมอุกกาบาตแห่งอเมริกาได้ทำการวิเคราะห์ข้อมูลย้อนหลังไปจนถึงปี 2011 และพบความจริงที่ว่าในไตรมาสแรกของปี 2026 มีรายงานปรากฏการณ์ไฟบอลรวมทั้งสิ้น 2,046 เหตุการณ์ซึ่งเป็นตัวเลขที่สูงที่สุดเท่าที่เคยบันทึกมาแต่ก็ยังสูงกว่าสถิติเดิมในปี 2022 เพียงเล็กน้อยแต่ว่าความผิดปกติที่แท้จริงไปซ่อนอยู่ที่ขนาดของเหตุการณ์หากเป็นเพราะคนมีสมาร์ทโฟนมากขึ้นอัตราส่วนการรายงานก็ควรจะเพิ่มขึ้นแบบกระจายตัวเท่าๆกัน
แต่สิ่งที่พบคือปรากฏการณ์ลูกไฟขนาดใหญ่ที่มีผู้ร่วมรายงานมากกว่า50คนขึ้นไปมีจำนวนสูงถึง38เหตุการณ์ซึ่งมากกว่าค่าเฉลี่ยปกติถึง2เท่ายิ่งไปกว่านั้นเหตุการณ์ที่มีผู้รายงานมากกว่า100คนขึ้นไปมีมากถึง14เหตุการณ์ซึ่งเพิ่มขึ้นเป็น2เท่าจากปกติเช่นกันซึ่งจะเห็นได้ว่าสถิติไม่ได้กว้างขึ้นแต่มันขยับสูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญข้อพิสูจน์ทางกายภาพที่ชัดเจนที่สุดว่าโลกกำลังถูกระดมชนด้วยก้อนหินอวกาศที่ใหญ่และหนาแน่นขึ้นคืออัตราการเกิดเสียงระเบิดโซนิกบูมโดยปกติแล้วดาวตกขนาดเล็กเท่าเม็ดทรายหรือก้อนกรวดจะเผาไหม้หมดไปในชั้นบรรยากาศแต่ถ้ามันมีขนาดใหญ่พอมันจะสามารถทะลวงชั้นบรรยากาศลงมาได้ลึกจนสร้างคลื่นความดันที่กระแทกถึงพื้นดินสถิติในปี 2026 พบว่าเกือบ 80% ของเหตุการณ์ลูกไฟขนาดใหญ่30จาก38เหตุการณ์ทำให้เกิดโซนิกบูมซึ่งหมายความว่าในช่วงเวลาดังกล่าวโลกเผชิญกับลูกไฟขนาดใหญ่ที่ระเบิดจนเกิดเสียงดังเฉลี่ย1ครั้งในทุกๆ3วันเทคโนโลยี AI หรือกล้องหน้ารถอาจจะเพิ่มยอดผู้รายงานได้แต่มันไม่มีทางสร้างเสียงระเบิดที่สั่นสะเทือนหน้าต่างบ้านของผู้คนหรือทำให้ชิ้นส่วนอุกกาบาตตกลงมาทะลุหลังคาบ้านได้อย่างแน่นอนการลงพื้นที่เก็บกู้ซากอุกกาบาตในเดือนมีนาคมถือเป็นปรากฏการณ์ที่หาได้ยากโดยปกติทั่วโลกอาจพบอุกกาบาตตกถึงพื้นราว10ครั้งต่อปีแต่ในเดือนนั้นกลับพบชิ้นส่วนถึง3ครั้งภายในสัปดาห์เดียวชิ้นส่วนที่เก็บกู้ได้จากเยอรมนีและโอไฮโอทำให้นักวิทยาศาสตร์ต้องประหลาดใจเพราะมันเป็นอุกกาบาตชนิดหายากที่เรียกว่าอะคอนไดรต์โดยชิ้นส่วนที่โอไฮโออยู่ในกลุ่มยูไครต์ส่วนที่เยอรมนีเป็นไดโอจีไนต์ซึ่งหินโบราณเหล่านี้ล้วนถูกส่งมาจากดาวเคราะห์น้อยเวสตาที่ก่อตัวขึ้นเมื่อหลายพันล้านปีก่อนความลึกลับที่สุดคืออุกกาบาต2ก้อนนี้พุ่งเข้ามายังโลกจากมุมที่ตรงข้ามกันเกือบสิ้นเชิงโดยมีระยะห่างเชิงมุมถึง 98.2 องศาบ่งบอกว่าพวกมันไม่ได้เดินทางมาในรูปแบบของสายทานฝนตกเดียวกันไม่เพียงเท่านั้นนักดาราศาสตร์ยังพบความผิดปกติของเรเดียนหรือจุดศูนย์กลางการกระจายแสงที่ทำมุมชันผิดปกติหรือ High Declination สูงกว่าบวก70องศาถึง11เหตุการณ์ซึ่งมากกว่าสถิติเดิมถึง2เท่านอกจากนี้ลูกไฟขนาดใหญ่จำนวนมากยังเดินทางมาจากทิศทางแอนติเลียนหรือฝั่งที่ตรงข้ามกับดวงอาทิตย์ซึ่งทำให้มันพุ่งเข้าชนโลกในทิศทางเดียวกับการเคลื่อนที่ของโลกคล้ายกับรถยนต์ที่ขับมาแซงเราบนทางด่วนทำให้พวกมันมีความเร็วสัมพัทธ์ลดลงและสามารถสว่างวาบอยู่บนท้องฟ้าได้นานขึ้นจนคนสังเกตเห็นได้ชัดเจนปรากฏการณ์ลูกไฟในช่วงต้นปี 2026 นี้ได้เปิดเผยความจริงที่เกี่ยวกับความเปราะบางของมนุษยชาติแม้ว่าในปัจจุบันเราจะมีความก้าวหน้าในการติดตามวัตถุใกล้โลกหรือ Near Earth Object โดยห้องปฏิบัติการ JPL ของ NASA สามารถตรวจพบและขึ้นทะเบียนดาวเคราะห์น้อยใกล้โลกแล้วเกือบ 40,000 ดวงแต่ระบบเหล่านี้มีประสิทธิภาพสูงสุดในการติดตามวัตถุขนาดใหญ่กว่า140เมตรหรือ1กิโลเมตรขึ้นไปซึ่งเป็นกลุ่มที่หากชนโลกจะเกิดภัยพิบัติระดับภูมิภาคหรือระดับโลกในทางกลับกันจุดบอดของระบบป้องกันโลกใบนี้คือวัตถุอวกาศขนาดเล็กที่มีความกว้างเพียงไม่กี่เมตรก้อนหินขนาด 1-2 เมตรอย่างที่ตกในรัฐโอไฮโอนั้นมันมีขนาดเล็กเกินกว่าที่กล้องโทรทัศน์สำรวจมุมกว้างจะตรวจจับได้ล่วงหน้าขณะที่มันอยู่ในห้วงอวกาศอันมืดมิดและห่างไกลออกไปนับล้านกิโลเมตรเรามักจะรู้ตัวก็ต่อเมื่อพวกมันพุ่งเสียดสีกับชั้นบรรยากาศโลกด้วยความเร็วหลายหมื่นไมล์ต่อชั่วโมงจนเกิดเป็นไฟบอลสว่างจ้าไปแล้วเท่านั้นแม้ AMS จะออกมายืนยันเพื่อลดความตื่นตระหนกว่าเหตุการณ์นี้ไม่ใช่สิ่งประดิษฐ์ของมนุษย์ต่างดาวและไม่ใช่การโจมตีจากนอกโลกแต่มันคือหินธรรมชาติจากระบบสุริยะชั้นในแต่มันก็บ่งชี้ให้เห็นว่าโลกของเรายังคงว่ายวนอยู่ในทะเลเศษซากของจักรวาลที่พร้อมจะปะทะเราได้ทุกเมื่อการมีส่วนร่วมผ่านวิทยาศาสตร์พลเมืองผ่านการรายงานข้อมูลให้ผู้เชี่ยวชาญได้ช่วยให้วงการดาราศาสตร์มีฐานข้อมูลที่ละเอียดที่สุดเท่าที่เคยมีมาและผลกระทบระยะยาวจากเหตุการณ์นี้คือเสียงเรียกร้องให้นานาชาติเร่งลงทุนและขยายเครือข่ายกล้องโทรทัศน์เฝ้าระวังท้องฟ้าแบบ All Sky Camera ให้ครอบคลุมทั่วโลกในขณะที่พวกเรามนุษยชาติบนจุดเล็กๆสีน้ำเงินบนจักรวาลนี้ต้องเรียนรู้ที่จะเปิดตาให้กว้างขึ้นพัฒนาเครื่องมือให้แหลมคมขึ้นเพื่อเฝ้ามองภัยเงียบเหนือหัวด้วยความเข้าใจอย่างไม่ตระหนก
นั่นเองครับ